คือบีวะเราอย่าปอดเกินไปอย่างทำได้เว้ยโอ๊ยไปดูแค่ใส่ในคอมก็จะปวดหมดแต่โอ้โหไอเชี่ยนมันคือปวดกว่าเดิมลอกอันนี้ได้ไหมอะลอกปุ๊บมันก็จะเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรครับเนี่ยโอ๊ยได้หรอมันแน่นนะใช่ปะเนี่ยได้หรอวะมันแปลกๆปะก็ชิปอ่านยังไงเอามันกลับเข้าไปที่เดิมต้องลอกอันนี้ด้วยไหมอะลอกไปก็ได้นะแต่ถ้าลอกปุ๊บมันก็จะความเซฟส่วนมากเขาจะเอาแนวนอนปะหรือแนวตั้งวะส่วนที่รู้ที่สุดก็คือถ้าจบมันจะแตกไหมเอาเนี่ยเอาเนี่ยวะOh my god, I can do this. Oh my god. ได้แล้วอย่าแตกนะ
ไหนดีวะ2 กับ 4มาชึบแบบนี้ใช่เหรออันนี้กลมเรื่องสายไฟยาวเลยมากมายแค่สายในคอมก็จะปวดหัวแต่โอ้โหไอเชียนมาดิปวดหัวนะไปเลยโอเค
no no why